เฮ้1 2 3 4 5ว้าว จัดไปเลย5 ใบเลยนะ เดี๋ยว คุณผู้ชมนะ 5 ใบนี้คืออะไรพูดชัดๆหน่อย Gift Voucher กิฟต์วอเชอร์อะไร ถ้าพูดภาษาไทยก็คือบัตรกำนันผู้ใหญ่บ้าน เดี๋ยวไปหานายกอบตเหรอคุณ ฮะ นี่ Gift Voucher ให้คุณผู้ชมไปเลย เอาไปทานอาหารร้านนี้ที่ผมกำลังจะนำเสนอแล้วคุณผู้ชมต้องรีบไปดูใน Facebook แฟนเพจตลอดข่าวก่อนด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกฎกติกามารยาทอะไรจะอยู่ในนั้น แล้วไปตอบคำถามในนั้น ว้าว ตื่นเต้นแล้วอ่ะไปร้านไหนไปเลย อยากให้ไปดูร้านนี้นะครับคุณผู้ชมครับไม่ไปใกล้ไม่ไกลครับอยู่ในกรุงเทพนี่เองอยู่แถวเรียบด่วน เรียบทางด่วน ถิ่นผม ไปเลย เรียบด่วนร้านนี้นะครับเรือธงซีฟู้ดมาร์เก็ตไปอิ่มอร่อยกันเลยในช่วงของตลอดกินสนับสนุนโดย Isuzu D-Max Pick-up ดีสุดถึงแล้วร้านเรือธงซีฟู้ดมาร์เก็ตสดใหม่จากทะเลและที่สำคัญก็มีกระชังปลากระชังปูแล้วก็กระชังสัตว์ทะเลอีกเยอะแยะมากมายที่นี่ดึงขึ้นมาสดๆตัวเป็นๆกินกันได้เลยอะไรจะอร่อยขนาดนี้แล้วก็แถมว่าสดใหม่ด้วยอ่ะไปตลอดกินกันเลยครับเอาล่ะก่อนที่จะไปชิมอาหารกันคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศร้านเพราะว่าที่นี่นะเขามีทีเด็ดไม่เหมือนกับที่อื่นสวัสดีครับพี่ช้างพี่ช้างเจ้าของร้านครับผมช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นยังไงคือเมื่อก่อนเนี้ยผมก็ทำส่วนใหญ่จะเป็นอาหารพวกไข่หมูไข่ไก่พวกนี้มันง่ายๆที่พอเวลามีพวกเขาชวนทำอาหารทะเลเนี่ยคือคอนเซ็ปต์เราต้องนึกก่อนว่าเฮ้ยอาหารทะเลเนี่ยมันจะต้องยังไงมันก็ต้องโชว์ความสดต้องสดต้องใหม่ ถ้ามันไม่สดมันก็ไม่ใช่อาหารทะเลถูกไหมครับ เราก็เลยจำลองเลี้ยงบ่อมันยาวพืชเลยไหมครับรวมไปถึงนี่คือคอนโดปูคือเราจำลองธรรมชาติเราจะมีระบบน้ำวนคือ1เวลาปูเราได้มาเนี่ยอันนี้ผมนำเข้าจากเคนยาแล้วนี่ปูพวกนี้มันจะอาศัยอยู่กับขี้โคลนถูกไหมครับเวลาเราเอามาเลยปุ๊บเนี่ยแล้วเราทานเลยมันจะเหม็นกลิ่นขี้โคลนพอเอามาไว้ในนี้ปุ๊บให้มันคลายให้มันคลายขี้โคลนออกอันนี้เราปล่อยธรรมชาติแล้วเราให้อาหารเขาอยู่ได้เป็นเดือนครับเรียกได้ว่าที่ร้านเรือธงมีอาหารทะเลสดๆไซส์ยักษ์หาทานยากมาเอาใจคนรักอาหารทะเลมากมายไม่ว่าจะเป็นปูอลาสก้ากุ้ง lobster หอยมะระหรือหอยสังรวมถึงหอยแครงจักรพรรดิอีกด้วยแต่ก่อนอื่นที่เราจะชิมกันเราพูดถึงที่มาที่ไปของร้านก่อนดีกว่าตอนแรกเนี่ยก็มีน้องเขามาชวนว่าจะทำอาหารซีฟู้ดผมบอกเฮ้ยโอ้โหทำอาหารซีฟู้ดนี่ก็ทำมันเกิดไปแล้วแหละครับทีนี้เราจะทำเนี่ยมันทำได้เราต้องหาคอนเซ็ปต์ชัดเจนการทำอาหารทะเลเนี่ยโอ้โหเขาเต็มไปหมดเส้นนี้มีประมาณเกือบ10 ร้านเนี่ยคุณจะไปแข่งเขายังไงวิธีการคืออาหารทะเลครับมันต้องสดทีนี้จะทำให้เขาเห็นว่ามันสดเราจะต้องทำไงก็คือเราก็เลยมีบ่อที่อย่างที่ดูเมื่อกี้นี้เป็นกระชังเป็นบ่อเลี้ยงให้ลูกค้าเห็นว่าอ๋อเนี่ยสดจริงๆเวลาเราได้คอนเซ็ปต์ปุ๊บเนี่ยมันต้องก่อนว่าเพราะปกติปัจจุบันเนี่ยเราต้องหาแลนด์มาร์กก่อนลูกค้ามาก็จะต้องถ่ายรูปเช็คอินแล้วก็ชื่อสำคัญสุดในการที่จะทำร้านให้มันติดปากนั่นก็คือที่มาของคำว่าเรือธงคือเรือธงนี่มันเป็นว่าเหมือนถึงว่ามันเป็นตัวแม่ตัวเอกของบริษัทมันคือ number one ชื่อมันความหมายมันดีมากผมก็เลยใช้ชื่อเรือธงคืออย่างนี้ผมก็คิดกับว่าเราทำไงเราต้องเอาเรือประมงมาละเอาลำใหญ่ๆยาวๆให้คนมาแล้วสังเกตชัดแล้วต้องเป็นเรือประมงแท้ทีนี้เราก็ต้องมองวัตถุดิบของอาหารทะเลเยอะมากฉะนั้นเราก็ต้องหาแหล่งวัตถุดิบต้องดีอ่ะนั่นแหละครับแล้วก็ต้องแปลกจากที่อื่นนั่นคือที่มาที่ไปว่าทำไมแต่ละอย่างของพี่เนี่ยบนโต๊ะนี้มันถึงใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่องเขาต้องหาประมาณใหญ่ๆเอาง่ายๆปูอลาสก้าเนี่ยก็มาจากอลาสก้าแล้วตัวใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่องแล้วเป็นด้วยไม่ได้แช่ฟรีซมาได้รู้ที่มาที่ไปกันแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาชิมกันลองชิมดูว่าแต่ละเมนูรสชาติมันจะเด็ดขนาดไหนครับ
ธงซีฟู้ด Seafood มาร์เก็ต ครับ สมชื่อร้านจริง ๆ ครับ สด ครับผม อร่อย อันนี้รับประกันนะครับ สิทธิพิเศษจริง ๆสำหรับ ครับ ในวันนี้นะครับ เพียงแค่มาทานที่ร้านนี้ นี่แล้วบอกว่ามาจากรายการไทยรัฐ ตลอด ทีวีตลอดข่าว บอก กันแจ้งพนักงานได้เลยครับลดได้ทันที 10%ครับ โอ้สุดยอดขอขอบคุณจริง ๆ ครับพี่ช้างครับ ครับ จุดสังเกตร้านเป็นยังไง เอาง่ายๆครับ เราจากมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ มุ่งหน้านวมินทร์ตรงตลอดไม่ต้องไปไหนครับ ครับ ไม่ต้องเลี้ยวไหนเลย พอมาเจอแยกนวมินทร์ตรงมาเลยครับกิโลครึ่งอยู่ซ้ายมือ สังเกตง่ายๆมีเรือประมงลำเบล่มเลยจอดอยู่หน้าร้าน เปิดวันไหนอะไรยังไงบ้างเอ่ ค ย รับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับตั้งแต่เวลาบ่าย2ถึง5ทุ่ม ครับ นะครับแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์ อืม เปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้ายัน5ทุ่มเช่นกันครับ ต้องขอขอบคุณพี่ช้างมาก ครับผมเช่นกันครับ ที่ให้โอกาสกับช่วงของตลอดกินทั่วถิ่นไทยในรายการ ครับ ตลอดข่าว ครับ นะครับมา ครับ ตลอดกินหนึ่งที่ ครับผม ขอขอบคุณจริงๆ ข ค อ รั บบ คุณครับขอบคุณครับ โอ้ดูแลเป็นอย่างดี ขอบคุณมากครับ อ่ะคุณผู้ชมครับในครั้งต่อไปสำหรับตลอดกินทั่วถิ่นไทยผม และรถคู่ใจของผม Isuzu D-Max Pick Up ดีสุดๆ จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนั้น ติดตามกันให้ได้ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกินที่เหลือก่อน ครับผม แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในสตูดิโอครับ ครับผม เอาละมาขนาดนี้แล้วกิฟต์วอลเชอร์นี่อยู่ในมือคุณชนะแล้ว แต่ว่าพี่ช้างก็อยู่ในสายกับเราด้วยเช่นเดียวกันสวัสดีค่ะพี่ช้าง สวัสดีครับพี่ช้างครับ คุณใบต พี่ อง ช้า ปะ ง ค ค่ะ รับ ใช่ค่ะ ครับสวัสดีครับ พี่ช้างจำผมได้นะ จำได้ครับคุณชัย ยัง ช ไม่ได้ นะสวัสดีครับคุณช ไป นะ วันนั้นยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะ ไม่เป็นไรครับไม่ เดี๋ย เป็ วน ไร วันหลัง ค ถ้า รับ ไปใหม่ค่ะใบตองยังไม่ได้กินเลยค่ะคุณชนะ เอ้าวันนี้พี่ช้าง คุณใบตองจะมาทำ พี่ช้าง อะไรล่ะ จะมาแจกนะกิฟต์วอเชอร์เนี่ยใช่ไหม ครับผมครับ ช่วยบอกกฎกติกาหน่อยแล้วกันพี่ช้างว่าจะแจกคุณผู้ชมยังไง ได้เลยครับ เอาประการแรกก่อนนะครับ ค่ะ ท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่นะครับ ถ้ามาทานที่ร้านเราแจ้งได้เลยครับว่ามาจากรายการตลอดข่าวนะครับ อ๋อ เราลด10%เลย หู อันนี้ 10%ไปเลย อันนี้ ค่ะ ไม่ต้องลุ้นอะไรเลย ละครับทีนี้โชคชั้นที่2สำหรับคนที่กำลังชมรายการนี้อยู่ ครับ ให้ช่วยตอบว่าที่คุณชัยชนะเนี่ยทานอาหารบนโต๊ะทั้งหมดเนี่ยมีเยอะมากเลย อืม ตอบเพียง1 ชื่อครับ ตอบถูก หนึ่งชื่ ก็ อ รับกิฟต์วอเชอร์ไปเลยครับ มูลค่า 1,000 บาท แต่มีแค่5รางวัลนะครับ แค่5ท่านแรกเท่านั้นนะครับ ให้ไปตอบในแฟนเพจนะครับ ครับ ใครตอบถูกรับไปเลยครับผม โอเค ขอบคุณนะครับพี่ช้างย้ำอีกนิดนึง ร้านเราอยู่ตรงไหนนะ บอกหน่อย เอาจากมหาลัยเกษตรนะครับ มุ่งหน้าตรงตลอดเลยครับ ครับ ก็จะผ่านเรียบด่วนนะครับ ทางด่วน อืม รามอินทรากับไม้ก็ตรงไม่ครับ ครับ ก็จะมาเจอแยกนวมินทร์ก็ตรงนี่ครับอยู่ซ้ายมือก่อนออกมอเตอร์เวย์ครับ ค่ะ ชื่อถนนประเสริฐมนูจิตครับ ง่ายมากเลย ครับ วันนี้ขอบคุณพี่ช้างนะคะ ขอบคุณนะครับพี่ช้าง ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ครับผมมาไหว้เชิญ นี่แหละ นะครับ ครับ ขอบคุณค่ะ โอ้โห คุณผู้ชม สุดยอด ทราบกติกากันไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราจะแจกผ่านทาง Facebook Fanpage ตลอดข่าว เท่านั้นกติกาอะไรยังไงเข้าไปตอบกันได้เลยใน Facebook Fanpage ตลอดข่าวค่ะ ความไวเท่านั้นถึงจะได้รางวัล เพราะฉะนั้นรีบไปดูกันเลยนะครับ ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้ว ใช่ค่ะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ วั เวน พรุ่งนี้ ลาเดิมในช่วงของตลอดข่าวเช้านี้ 8:45 น.นะคะ วันนี้หมดเวลาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ